คุณเคยไหมคะอยู่ดีๆก็รู้สึกว่าโลกใบนี้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปสิ่งที่เคยตื่นเต้นกลับกลายเป็นเฉยชาคำชมที่เคยทำให้หัวใจคุณพองโตกลับไม่มีน้ำหนักอีกแล้วแม้แต่ความฝันที่เคยอยากไขว่คว้าก็เริ่มรู้สึกเหมือนไกลตัวเหมือนไม่ใช่ของเราบางคนอาจเรียกมันว่าหมดไฟแต่ถ้าคุณนะคะฟังลึกลงไปใจคุณกำลังบอกคุณว่าคุณกำลังตื่นจากโลกที่สร้างขึ้นเพื่อให้คุณเป็นใครบางคนตื่นจากเรื่องราวที่เขาบอกว่านี่คือชีวิตที่ดีและตื่นขึ้นมาเจอกับคำถามที่ลึกที่สุดว่าแล้วเราคือใครกันแน่เมื่อเราถอดทุกสิ่งที่เคยเชื่อออกไปเพราะการตื่นมันไม่ได้สวยงามเสมอไปมันไม่ใช่การเปิดไฟแล้วเห็นแสงแต่มันคือการค่อยๆมองเห็นว่าทุกสิ่งที่เคยไล่ล่ามันเป็นเพียงเงาเป็นเพียงม่านควันบางๆที่ลวงตาเราให้หลงเชื่อว่าถ้ามีสิ่งนั้นถ้ามีสิ่งนี้เราจะพอใจแต่พอคุณเริ่มตื่นมากขึ้นคุณกลับรู้สึกว่างเปล่ามากขึ้นว่างเปล่าแบบที่เจ็บปวดเหมือนเราเดินหลุดออกจากละครชีวิตมองย้อนกลับไปแล้วไม่เข้าใจว่าเราทำไมเคยเชื่อว่าแบบนั้นคือความสำเร็จว่าแบบนั้นคือความรักว่าแบบนั้นคือชีวิตที่ดีแต่ความรู้สึกว่างนี้เองค่ะคือจุดเริ่มต้นของอิสรภาพเพราะไม่มีอะไรเหลือให้ยึดอีกแล้วจึงไม่มีอะไรต้องกลัวจะหายไปและในคลิปนี้ The Key จะพาคุณค่อยๆมองลึกเข้าไปในจิตใจของคุณว่าทำไมการตื่นรู้จึงพาเราเข้าใกล้ความว่างและทำไมความว่างนี้เองจึงเป็นประตูสู่ความจริงแท้คุณไม่จำเป็นต้องเข้าใจทุกอย่างในวันนี้แค่เปิดใจฟังเหมือนนั่งคุยกับเพื่อนคนหนึ่งที่เข้าใจความรู้สึกสับสนของคุณดีที่เคยผ่านช่วงเวลาที่ไม่รู้ว่าตัวเองคือใครและอยากจะจับมือคุณไว้พาเดินต่อไปในทางที่ไม่มีใครบอกชัดเจนว่าคือทางที่ถูกแต่เป็นทางเดียวที่จะทำให้คุณเป็นอิสรภาพจากทุกสิ่งที่ไม่ใช่คุณจริงๆพร้อมหรือยังคะที่จะมองผ่านมายาทั้งหมดแล้วค่อยๆเดินกลับบ้านกลับไปสู่ตัวตนที่แท้จริงของคุณที่เงียบงดงามและก็เต็มไปด้วยแสงมายาคือสิ่งที่ทำให้เราหลงคิดว่านั่นคือตัวตนคุณเคยรู้สึกไหมคะว่าตั้งแต่เด็กเราโตมากับกรอบบางอย่างที่ไม่เคยตั้งคำถามเลยว่ามันคือความจริงหรือแค่มายาที่โลกป้อนให้เราถูกสอนว่าถ้าอยากเป็นคนมีคุณค่าต้องเรียนเก่งต้องสอบได้ต้องทำให้พ่อแม่ภูมิใจต้องมีงานดีๆมีรถดีๆมีบ้านหลังใหญ่ๆมีแฟนที่เข้าใจต้องพูดจาน่ารักต้องวางตัวดีต้องเป็นคนที่คนอื่นรักฟังดูเหมือนปกติใช่ไหมคะแต่นั่นแหละค่ะคือมายาระดับแรกที่เราถูกโปรแกรมเราคิดว่านั่นคือตัวตนของเรากลัวการล้มเหลวเพราะกลัวถูกตัดสินเราทำงานหนักจนลืมตัวเองเพราะคิดว่าความสำเร็จคือความหมายของชีวิตเรายอมเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้ใครสักคนรักแต่ทั้งหมดนั้นมันคือการที่เราแกล้งเป็นใครบางคนเพื่อให้โลกยอมรับค่ะและเมื่อถึงจุดนั้นเมื่อคุณเริ่มตื่นคุณจะเริ่มถามคำถามแปลกๆกับตัวเองว่าฉันกำลังพยายามเป็นใครถ้าฉันไม่มีตำแหน่งไม่มีชื่อเสียงไม่มีคำนำหน้าไม่มีใครรักฉันยังมีค่าอยู่ไหมคำถามเหล่านี้ไม่ได้ทำให้คุณเป็นคนแปลกนะคะแต่มันคือสัญญาณว่าจิตของคุณกำลังเริ่มกลับบ้านคุณเริ่มมองเห็นว่าตัวตนที่คุณแบกมาทั้งชีวิตอาจไม่ใช่ของจริงเราขอยกตัวอย่างให้คุณได้เห็นภาพชัดขึ้นนะคะเคยรู้จักคนที่เหมือนจะมีทุกอย่างในชีวิตไหมมีงานดีมีเงินดีมีคนรักที่ดีมีครอบครัวที่ดีแต่ลึกๆในใจเขากลับรู้สึกว่างเปล่าเหมือนหลงทางในชีวิตเพราะแม้จะประสบความสำเร็จในทุกๆด้านแต่เขากลับไม่รู้สึกว่าตัวเองคือใครมันคือความว่างที่เสียงดังที่สุดความว่างที่บอกว่าฉันเหนื่อยฉันเบื่อฉันไม่อยากเล่นบทนี้อีกแล้วเพราะมายาที่โลกมอบให้เรา
มันทำหน้าที่แค่สร้างกรงทองให้เราอยู่แต่มันไม่เคยเติมเต็มจิตวิญญาณของเราเลยคุณอาจจะไม่ได้เศร้าคุณอาจจะไม่ได้ทุกข์มากมายแต่คุณจะรู้สึกเหมือนกำลังหายใจอยู่แต่ไม่เคยมีชีวิตอยู่จริงๆและนี่แหละค่ะคือจุดเริ่มต้นของการมองเห็นมายาคำถามให้คุณได้ชวนคิดนะคะถ้าวันนี้ไม่มีใครเห็นความสำเร็จของคุณคุณยังจะภูมิใจในตัวเองอยู่ไหมถ้าไม่มีเสียงชื่นชมไม่มียอดไลค์ไม่มีคำว่าคุณเก่งคุณยังจะรู้สึกว่าคุณมีค่าอยู่หรือเปล่าถ้าคำตอบของคุณเริ่มสั่นคลอนอย่าตกใจนะคะนั่นแปลว่าคุณกำลังเริ่มตื่นการตื่นรู้คือการถอดบทบาททีละชั้นลองจินตนาการดูนะคะชีวิตของคนเราก็เหมือนกับหัวหอมเราโตมาโดยมีเปลือกบางๆห่อหุ้มตัวเราไว้ชั้นแล้วชั้นเล่าจนเราจำไม่ได้แล้วว่าใจกลางแท้จริงของเรานั้นหน้าตามันเป็นยังไงแต่ละบทบาทที่เราเล่นมาในชีวิตมันไม่ใช่แค่สิ่งที่เราทำแต่มันคือสิ่งที่เรายึดถือยึดติดว่าถ้าไม่มีสิ่งนี้เราคงไม่มีค่ายกตัวอย่างง่ายๆนะคะบางคนยึดติดกับบทบาทลูกที่ดีทำทุกอย่างเพื่อให้พ่อแม่พอใจแม้ตัวเองจะเหนื่อยจะเจ็บจะเสียใจก็ไม่เป็นไรขอแค่ได้คำว่าลูกแม่ลูกพ่อดีที่สุดแล้วบางคนยึดกับบทบาทคนเก่งไม่กล้าผิดพลาดไม่กล้าล้มเหลวเพราะกลัวคำว่าเธอก็แค่มนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งบางคนยึดกับบทบาทแฟนที่ดีคนรักที่น่ารักยอมเงียบยอมทนยอมทำทุกอย่างให้คนที่รักมีความสุขแต่ลืมไปว่าแล้วตัวเองล่ะยังมีความสุขอยู่ไหมแต่เมื่อใดนะคะที่คุณเริ่มตื่นรู้คุณจะเริ่มมองเห็นว่าบทบาทที่ฉันแบกไว้ทั้งหมดนี้มันไม่ใช่ตัวฉันเลยคุณจะเริ่มมองเห็นว่ามันคือเสื้อผ้าบทบาทที่ฉันสวมใส่เพื่อให้ใครสักคนยอมรับคุณจะเริ่มถอดบทบาททีละชั้นทีละชั้นมันไม่ใช่เพราะว่าคุณไม่รักไม่แคร์ใครอีกต่อไปแต่เพราะคุณเริ่มเห็นว่าการรักตัวเองจริงๆคือการไม่หักหลังความรู้สึกตัวเองอีกต่อไปค่ะและใช่แล้วค่ะการถอดบทบาทมันไม่ง่ายเลยมันเจ็บมันสั่นมันกลัวเพราะบทบาทเหล่านั้นมันคือพื้นที่ปลอดภัยที่เราคุ้นชินแต่เชื่อไหมคะบางครั้งการไม่เป็นอะไรเลยคือจุดเริ่มต้นของการเป็นตัวเองอย่างแท้จริงขอยกตัวอย่างภาพที่ชัดเจนอีกสักครั้งนะคะคุณเคยไหมอยู่กับคนกลุ่มหนึ่งที่คุณจะต้องฝืนยิ้มต้องพูดในสิ่งที่พวกเขาอยากฟังต้องทำตัวให้เข้ากลุ่มทั้งที่ใจล้าไปหมดแล้ววันหนึ่งคุณกล้าพอที่จะไม่เข้ากลุ่มนั้นอีกต่อไปคุณยอมโดดเดี่ยวเพื่อไม่ต้องเสแสร้งคุณยอมถูกเข้าใจผิดเพื่อรักษาความสงบในใจของคุณเองและนั่นแหละค่ะคือการถอดบทบาทแม้ไม่มีใครเข้าใจแต่คุณรู้ว่านี่คือสิ่งที่ใช่สำหรับคุณการตื่นรู้ไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องเปลี่ยนไปเป็นใครคนใหม่แต่มันคือการกล้าพอที่จะไม่เป็นใครเลยสักคนเพื่อให้สุดท้ายแล้วคุณจะได้กลับมาเป็นตัวคุณเองอีกครั้งเราขอถามคุณสักนิดนะคะว่ามีบทบาทไหนบ้างที่คุณกำลังฝืนเล่นอยู่ถ้าวันหนึ่งคุณกล้าถอดบทบาทนั้นออกชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปยังไงลองเงียบๆสักครู่ฟังเสียงลึกๆในหัวใจของคุณเพราะบางทีคำตอบนั้นอาจไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นอยากฟังแต่มันคือสิ่งที่หัวใจของคุณรอคุณยอมรับมาตลอดชีวิตความเจ็บปวดคือประตูบานแรกของการตื่นรู้ค่ะไม่มีใครตื่นเพราะทุกอย่างในชีวิตมันดีไปหมดหรอกค่ะไม่มีใครค้นพบแสงสว่างเพราะกำลังหัวเราะอย่างมีความสุขหรอกค่ะและไม่มีใครถามหาความหมายของชีวิตในวันที่เขายังรู้สึกว่าทุกอย่างพอใจแล้วการตื่นรู้เริ่มต้นในวันที่เรารู้สึกว่าทนไม่ไหวอีกแล้วเจ็บจนไม่อยากจะตื่นมาอีก
เหนื่อยจนรู้สึกว่าไม่มีแรงจะเดินต่อเสียใจจนตั้งคำถามว่าถ้าชีวิตมันจะต้องเจ็บขนาดนี้แล้วจะทนอยู่ต่อไปเพื่ออะไรเสียงในใจที่คุณไม่เคยฟังบาดแผลเก่าที่คุณไม่เคยเยียวยาคำพูดของใครบางคนที่ฝังแน่นในหัวมันย้อนกลับมาชัดเจนกว่าที่เคยความเจ็บปวดที่เราเคยหนีมามันจะกลับมาอีกครั้งเพื่อบอกเราว่าเธอยังไม่เคยฟังฉันเลยเธอแค่ปิดมันไว้แต่อย่าคิดว่ามันจะหายไปนะและเมื่อเรากล้าหันหน้าไปมองมันจริงๆเราจะเห็นเลยว่าความเจ็บปวดนั้นคือครูคนแรกของการตื่นรู้ค่ะตัวอย่างที่หลายคนอาจจะเคยเจอนะคะคนที่เคยถูกทรยศจนไม่กล้าที่จะไว้ใจใครอีกเลยอยู่กับคนดีแค่ไหนก็ไม่กล้ารักเพราะกลัวโดนทิ้งอีกคนที่เคยเติบโตมาในบ้านที่ขาดความรักพอโตมาก็ไม่รู้จักการรักตัวเองพยายามทำดีให้คนอื่นรักทั้งที่ลึกๆยังไม่เคยรู้เลยว่าตัวเองมีค่ามากพอคนที่เคยล้มเหลวหนักๆจนหมดศรัทธาในตัวเองใช้ชีวิตไปวันๆเหมือนซากเงากลัวทุกอย่างที่จะทำให้เจ็บอีกครั้งและเมื่อใดนะคะที่ความเจ็บพาเราลงไปลึกถึงจุดที่มืดที่สุดมืดจนไม่มีใครมองเห็นเรามืดจนไม่มีแรงจะตะโกนเรียกใครเราจะเริ่มได้ยินเสียงที่ลึกที่สุดในตัวเองเสียงที่พูดเบามากๆแต่จริงที่สุดว่าฉันยังอยู่ตรงนี้นะแม้เธอจะล้มแม้เธอจะพังแม้เธอจะเปื้อนแค่ไหนฉันยังรักเธอเสมอนั่นแหละค่ะคือตัวตนลึกสุดของเราที่เราลืมมันไปนานมากแล้วความเจ็บปวดจึงไม่ใช่ศัตรูมันคือประตูที่จะพาเรากลับบ้านกลับไปหาตัวเองที่เป็นตัวตนที่แท้จริงของเราแต่ประตูบานนี้จะไม่เปิดหากคุณไม่ยอมรู้สึกกับมันอย่างแท้จริงขอย้ำอีกครั้งนะคะคุณไม่ต้องรีบหายจากความเจ็บคุณไม่ต้องรีบให้อภัยใครคุณไม่ต้องฝืนว่าเราต้องเข้มแข็งแค่คุณกล้ายอมรับว่าเจ็บและให้ความเจ็บนั้นอยู่กับคุณสักพักฟังมันกอดมันเข้าใจมันแล้วคุณจะรู้ว่าการตื่นรู้เริ่มต้นจากการไม่หนีหัวใจตัวเองอีกต่อไปเราอยากจะถามคุณในหัวข้อนี้นะคะว่ามีบาดแผลอะไรในหัวใจคุณที่คุณยังไม่เคยยอมรับมันเลยถ้าคุณกล้ายอมรับความเจ็บนั้นอะไรจะเปลี่ยนไปผู้คนรอบตัวจะไม่เข้าใจคุณและนั่นก็ไม่เป็นไรค่ะใช่แล้วค่ะคุณไม่ได้หูฝาดมันไม่ใช่แค่คุณคนเดียวที่เคยรู้สึกแบบนี้ใครก็ตามนะคะที่กำลังตื่นรู้จะต้องเจอจุดหนึ่งที่รู้สึกว่าฉันกำลังห่างออกจากโลกเดิมแต่ก็ยังไม่รู้จะไปอยู่ตรงไหนของโลกใหม่คุณจะรู้สึกโดดเดี่ยวแม้จะนั่งอยู่ในห้องเดียวกับครอบครัวคุณจะรู้สึกเหมือนเป็นตัวประหลาดแม้จะมีคนรักคนรอบตัวมากมายคุณจะรู้สึกว่าทำไมไม่มีใครเข้าใจฉันเลยทำไมเขาฟังแล้วเหมือนเขาไม่อินกับฉันเลยฉันพูดความรู้สึกออกไปแต่เหมือนพูดกับกำแพงตัวอย่างที่หลายคนอาจจะเจอจนใจเจ็บนะคะเช่นคุณเริ่มไม่อินกับการนินทาการจับผิดการพูดลบๆแต่เพื่อนสนิทของคุณยังวนอยู่กับเรื่องแบบนี้ทุกวันแล้วพอคุณเงียบเขาก็บอกว่าเป็นอะไรไปเปลี่ยนไปเยอะเลยนะคุณเริ่มรู้สึกถึงพลังงานบางอย่างในคนในสถานที่แต่พอคุณเล่าให้แฟนคุณฟังเขากลับหัวเราะว่ามโนหรือเปล่าคุณเริ่มตั้งคำถามกับความหมายของชีวิตเช่นการเกิดการตายแต่พ่อแม่ของคุณกลับบอกว่าอย่าคิดมากใช้ชีวิตให้ปกติไปก็พอแล้วลูกและนี่ล่ะค่ะคือช่วงที่คุณเริ่มสั่นไหวเริ่มไม่แน่ใจว่าฉันเป็นบ้าหรือเปล่าฉันผิดปกติหรือเปล่าคุณจะเริ่มอยากถอยกลับไปเป็นเหมือนเดิมกลับไปเป็นคนเดิมแค่เพื่อจะได้ไม่รู้สึกโดดเดี่ยวขนาดนี้แต่ฟังดีๆนะคะ
ความเข้าใจไม่ใช่ข้อบังคับของความรักและการตื่นรู้ไม่ใช่สิ่งที่ต้องให้ใครเห็นด้วยคนที่คุณรักอาจยังไม่พร้อมจะตื่นและคุณก็ไม่จำเป็นต้องลากเขาให้ตื่นด้วยหน้าที่ของคุณนั่นก็คือรักษาแสงของตัวเองไว้ไม่ใช่ดับมันเพื่อให้เข้ากับความมืดของใครคุณต้องกล้าพอที่จะเงียบอยู่ในวงที่เสียงดังผิดทางคุณต้องกล้าพอที่จะเดินออกจากห้องที่ไม่มีใครฟังคุณต้องกล้าพอที่จะยิ้มให้น้ำตาตัวเองในวันที่รู้สึกว่าเราอยู่คนเดียวแต่รู้ไหมคะช่วงเวลาโดดเดี่ยวที่สุดนี้แหละค่ะคือบทพิสูจน์ว่าคุณรักความจริงมากพอไหมมากพอจะเดินต่อไปแม้จะไม่มีใครเดินข้างๆมากพอที่จะเชื่อแม้ไม่มีใครเชื่อคุณคำพูดที่อยากจะฝากไว้ในหัวใจของคุณในหัวข้อนี้นั่นก็คืออย่าดับแสงของตัวเองเพียงเพราะคนอื่นยังหลับอยู่ในความมืดคุณเคยกลัวไหมว่าการเติบโตของคุณจะทำให้คุณเสียคนที่คุณรักแต่คุณเคยถามตัวเองไหมว่าการไม่เติบโตเลยอาจจะทำให้คุณเสียตัวเองจงจำไว้นะคะว่าไม่เป็นไรเลยถ้าคนอื่นไม่เข้าใจคุณแต่คุณจะเจ็บมากถ้าคุณพยายามที่จะเป็นคนที่คุณไม่ใช่เพียงเพื่อให้เขารับคุณไว้ในโลกที่เขายังหลับเสียงจากข้างในจะดังกว่าเสียงจากโลกภายนอกเคยไหมคะอยู่เฉยๆแล้วจู่ๆก็รู้สึกว่าฉันไม่อยากทำงานนี้อีกแล้วฉันไม่อยากอยู่ตรงนี้อีกต่อไปนี่ไม่ใช่ฉันแค่ทนไปวันๆเท่านั้นเองทั้งที่ไม่มีใครว่าอะไรคุณเลยไม่มีใครบังคับไม่มีอะไรผิดพลาดแต่มันมีบางอย่างที่ดังก้องอยู่ข้างในเหมือนเสียงกระซิบที่เริ่มดังขึ้นเรื่อยๆว่าเธอไม่ได้เกิดมาเพื่อสิ่งนี้นี่ไม่ใช่ทางของเธอลุกขึ้นเถอะยังมีบางอย่างรอเธออยู่นี่ล่ะค่ะคือเสียงจากจิตวิญญาณของคุณเสียงที่ไม่ได้มาจากอารมณ์เสียงที่ไม่ได้มาจากตรรกะแต่เป็นเสียงที่เหมือนแผ่วเบาแต่เฉียบคมยิ่งกว่าอะไรทั้งหมดจุดนี้เองค่ะคือจุดเปลี่ยนของหลายชีวิตเพราะคนที่เลือกจะฟังเสียงนี้จะเริ่มทำในสิ่งที่ไม่มีใครเข้าใจจะเริ่มเปลี่ยนเส้นทางชีวิตโดยที่ยังไม่รู้ปลายทางจะเริ่มบอกลาความมั่นคงปลอมๆเพื่อไปหาความจริงที่ไม่แน่นอนตัวอย่างเช่นนะคะคนที่เคยเป็นหมอแต่แล้ววันหนึ่งรู้ว่าหัวใจเขาอยากเป็นนักบำบัดทางพลังงานคนที่เรียนจบสายบัญชีแต่รู้ลึกๆว่าตัวเองเกิดมาเพื่อเขียนหนังสือคนที่มีพร้อมทุกอย่างแต่กลับร้องไห้คนเดียวในห้องแล้วถามว่าแล้วฉันล่ะฉันหายไปไหนช่วงนี้ล่ะค่ะที่หลายคนเริ่มกลัวจะบ้ากลัวจะพลาดกลัวจะไม่มีใครเข้าใจกลัวแม้กระทั่งความจริงในตัวเองแต่คุณรู้ไหมคะจิตวิญญาณของคุณไม่เคยกลัวเลยมันแค่รอให้คุณกล้าเงียบเพื่อที่จะได้ยินมันชัดขึ้นคำพูดที่อยากจะฝากไว้ในใจของคุณนะคะเสียงที่แท้จริงของคุณจะไม่ตะโกนมันจะกระซิบและก็รอให้คุณเงียบพอที่จะได้ยินอยากจะถามคุณอย่างนี้นะคะมีบางอย่างในชีวิตตอนนี้ที่คุณรู้สึกลึกๆว่ามันไม่ใช่ไหมถ้าวันนี้ไม่มีใครคาดหวังคุณอยากลุกขึ้นไปทำอะไรไหมแล้วเสียงไหนในหัวของคุณที่คุณพยายามกดมันไว้ตลอดมาอย่ากลัวเสียงนั้นนะคะเพราะมันคือเข็มทิศแท้ที่พาคุณกลับบ้านกลับไปหาความเป็นคุณกลับไปหาชีวิตที่มีความหมายที่แท้จริงเมื่อคุณเริ่มตื่นเสียงเก่าจะเริ่มสลายไปสิ่งที่ไม่ใช่จะเริ่มพังลงทีละอย่างตอนแรกคุณอาจคิดว่าเรากำลังทำอะไรผิดทำไมอยู่ดีๆคนที่รักถึงตีตัวออกห่างงานที่มั่นคงอยู่ดีๆทำไมเริ่มพังสุขภาพที่เคยดีทำไมถึงเริ่มแย่เงินที่เก็บไว้อยู่ดีๆก็หายวับราวกับโดนดูดไปในหลุมด
คุณจะเริ่มโทษตัวเองคุณจะเริ่มคิดว่าฟ้าดินลงโทษคุณจะเริ่มกลัวว่าหรือจักรวาลเกลียดฉันแต่หยุดก่อนค่ะขอให้คุณลองฟังอีกมุมที่ไม่เคยมีใครบอกคุณดูนะคะจักรวาลไม่ได้ลงโทษคุณจักรวาลกำลังเคลียร์พื้นที่ให้คุณกลับบ้านค่ะทุกสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับเส้นทางของจิตวิญญาณของคุณจะเริ่มหลุดออกไปจากชีวิตแม้คุณจะยังรักมันแม้คุณจะยังยึดติดกับมันแม้คุณจะร้องไห้จนหมดน้ำตาแต่คุณก็รั้งมันไว้ไม่ได้อีกแล้วตัวอย่างที่โคตรเจ็บแต่โคตรจริงเลยนะคะคุณอาจจะโดนแฟนทิ้งทั้งที่คุณพยายามทุกอย่างแล้วแต่ลึกๆคุณรู้ว่าคุณไม่ได้เป็นตัวของตัวเองมานานแล้วในความสัมพันธ์นี้คุณอาจโดนไล่ออกจากงานที่อยู่มานาน10 ปีแต่งานนั้นไม่เคยเติมเต็มหัวใจคุณเลยคุณแค่ทำไปเพื่อความอยู่รอดเท่านั้นคุณอาจป่วยทั้งที่เมื่อก่อนแข็งแรงดีเพราะร่างกายกำลังบอกว่าเธอใช้ชีวิตผิดทางเกินไปแล้วสิ่งที่พังไม่ได้แปลว่าชีวิตคุณพลาดแต่มันแปลว่าของปลอมกำลังหลุดออกเพื่อให้ของจริงได้เข้ามาแทนที่ช่วงนี้จะเจ็บมากคุณจะรู้สึกว่าโลกทั้งใบกำลังสลายคุณจะเหมือนเรือที่แล่นอยู่กลางทะเลไม่มีฝั่งไม่มีแผนที่ไม่มีเข็มทิศคุณจะรู้สึกโดดเดี่ยวสุดขั้วเหมือนตัวเองกำลังจะตายโดยไม่มีใครเห็นแต่เชื่อเถอะค่ะมันคือความตายของตัวตนเก่าเพื่อเปิดทางให้ตัวตนใหม่ได้เกิดขึ้นมันเหมือนกับคุณเป็นงูที่กำลังลอกคราบระหว่างที่คุณลอกคราบคุณจะรู้สึกเจ็บจะรู้สึกคันจะรู้สึกแสบจะรู้สึกโดดเดี่ยวและก็เปราะบางแต่มันจำเป็นค่ะเพราะถ้าไม่ลอกคราบออกคุณจะไม่มีวันได้เติบโตและคราบเก่านั้นจะกลายเป็นคุกที่ขังคุณไว้ในร่างที่ไม่ใช่คุณบางทีจักรวาลไม่ได้พรากสิ่งสำคัญไปจากคุณค่ะแต่จักรวาลแค่กำลังเขียนบทใหม่แล้วตัดตัวประกอบที่ไม่เกี่ยวออกจากฉากนั้นคำถามที่อยากจะถามคุณนะคะอะไรในชีวิตคุณตอนนี้ที่พังไปแล้วแต่คุณยังไม่ยอมวางมันคุณยังยื้อไว้ทั้งที่รู้ลึกๆว่ามันหมดอายุแล้วถ้ากล้าปล่อยสิ่งนั้นไปคุณคิดว่าชีวิตคุณจะเบาขึ้นแค่ไหนปล่อยให้มันพังเถอะค่ะเพราะการตื่นรู้คือการล้างบ้านเก่าเพื่อสร้างวิหารใหม่ให้จิตวิญญาณได้อยู่อาศัยคุณจะเริ่มไม่ไว้ใจโลกและตัวเองอีกต่อไปคุณเคยรู้สึกแบบนี้ไหมคะฉันควรเชื่ออะไรได้อีกใครจริงใจใครหลอกฉันแยกไม่ออกแล้วหรือที่ผ่านมาฉันหลอกตัวเองมาโดยตลอดนี่แหละค่ะสัญญาณว่าคุณเริ่มตื่นรู้เพราะยิ่งคุณตื่นคุณจะเริ่มเห็นว่าโลกนี้เต็มไปด้วยคนที่ยิ้มให้แต่ข้างในไม่ได้หวังดีกับคุณเต็มไปด้วยระบบที่สอนให้เชื่อแต่จริงๆล้างสมองให้คุณไม่กล้าคิดเองเต็มไปด้วยสังคมที่บอกว่าความสำเร็จคือรถหรูบ้านใหญ่นั่นอาจจะเป็นความสุขทางกายภาพแต่อาจไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงเลยและที่เจ็บยิ่งกว่านั้นคุณจะเริ่มระแวงตัวเองค่ะระแวงว่าฉันควรเชื่อเสียงในหัวไหมหรือมันแค่กลัวระแวงว่าฉันรู้สึกแบบนี้เพราะจิตใจมันบาดเจ็บหรือเปล่าคุณจะเริ่มระแวงว่าที่ฉันพยายามเป็นคนดีมันใช่ความเมตตาหรือแค่กลัวคนเกลียดกันแน่ตัวอย่างที่อาจจะแทงใจคุณที่สุดนะคะคุณอาจจะเคยให้ใจใครเต็มร้อยแล้วสุดท้ายเขาหักหลังคุณหลังจากนั้นแม้คุณจะเจอคนดีจริงๆคุณก็ไม่กล้าเปิดใจอีกคุณอาจจะเคยตามล่าความฝันแล้วพังไม่เป็นท่าตอนนี้คุณกลัวแม้กระทั่งจะลงมือเริ่มต้นอะไรใหม่ๆคุณอาจจะเคยไว้ใจตัวเองแต่เลือกผิดซ้ำๆจนตอนนี้คุณไม่รู้ว่าจะเชื่อความรู้สึกตัวเองหรือความคิดตัวเองดีความรู้สึกช่วงนี้มันจะประมาณนี้เลยค่ะว่าฉันเหมือนคนกำลังลอยอยู่ในจักรวาลที่ไม่มีแรงโน้มถ่วง
ไม่รู้ว่าขึ้นคือขึ้นหรือว่าลงคือขึ้นทุกอย่างดูหลอกลวงแม้แต่หัวใจของฉันเองเพราะอะไรคุณถึงรู้สึกแบบนั้นเพราะตอนนี้คุณกำลังหลุดออกจากมายาค่ะมายาในโลกเก่าที่คุณเคยเชื่อกำลังสลายคุณจะเริ่มเห็นว่าความดีที่เคยเชื่อเท่ากับความกลัวที่จะไม่ถูกรักคุณจะเริ่มเห็นว่าความเก่งที่เคยไล่ล่าเท่ากับความกลัวที่จะไร้ค่าคุณจะเริ่มเห็นว่าความรักที่เคยให้คนอื่นเท่ากับการไม่รักตัวเองเลยสักนิดเราตื่นมาเพื่อรู้ว่าเราไม่เคยตื่นจริงๆเราแค่เดินละเมอในโลกที่ทุกคนหลับไปพร้อมกันแล้วจะทำยังไงดีในวันที่ไม่ไว้ใจอะไรเลยให้คุณนะคะกลับมาหายใจกลับมาสังเกตความรู้สึกจริงๆกลับมาดูว่าอะไรทำให้คุณรู้สึกไม่ปลอดภัยเพราะในความกลัวนั้นคุณอาจซ่อนความจริงที่คุณไม่เคยกล้ารับรู้มาก่อนจุดที่คุณเริ่มไม่เชื่ออะไรเลยคือจุดที่คุณเริ่มหาความจริงของตัวเองเจอเพราะคุณไม่ควรเชื่อแม้แต่เสียงในหัวจนกว่าคุณจะรู้ว่ามันคือเสียงของใครมันคือเสียงความกลัวไหมมันคือเสียงของปมในวัยเด็กหรือเปล่าหรือมันคือเสียงจากจิตวิญญาณของคุณจริงๆตอนนี้คุณจะเหมือนต้นกล้าที่เพิ่งแทงยอดโลกอาจจะดูไม่น่าไว้วางใจคุณก็ไม่แน่ใจว่ารากของฉันจะแน่นพอไหมแต่นี่แหละค่ะคือช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการกลับมารู้จักตัวเองใหม่ทั้งหมดด้วยสายตาที่ไม่ใช่สายตาของโลกแต่จะเป็นสายตาของผู้สังเกตจากภายในเพราะเมื่อคุณไม่เชื่ออะไรเลยคุณจะได้เริ่มศรัทธาในสิ่งที่แท้จริงนั่นก็คือศรัทธาแสงในหัวใจของคุณเองหลายคนอาจจะมีคำถามว่าทำไมเส้นทางตื่นรู้มันเหงาขนาดนี้คุณจะรู้สึกว่าทั้งโลกไม่เข้าใจคุณแม้แต่คนที่คุณรักที่สุดคุณเคยไหมคะอยู่ในห้องเดียวกันแต่รู้สึกเหมือนอยู่คนละโลกเล่าอะไรให้ใครฟังเขากลับมองว่าคุณคิดมากคุณอยากหยุดวงจรเก่าๆแต่คนรอบตัวกลับยึดติดกับมันนั่นแหละค่ะช่วงนี้คุณไม่ได้แปลกแต่คุณกำลังแยกจากฝูงเพื่อกลับมาเป็นตัวเองอย่างแท้จริงเหมือนอยู่ในโลกที่ไม่มีใครฟังภาษาคุณได้อีกต่อไปจะพูดเรื่องพลังงานคนก็ขำจะพูดเรื่องแสงสว่างในใจคนก็เบ้หน้านี้จะบอกว่าเราอยากหยุดวิ่งหาเงินเพื่อกลับไปหาความสงบในใจแต่พวกเขากลับถามว่าเอาอย่างนี้จริงเหรอไม่กลัวจะลำบากเหรอมันเจ็บปวดใช่ไหมคะโดยเฉพาะเมื่อคนที่ไม่เข้าใจคุณคือคนที่คุณรักที่สุดตัวอย่างเช่นคุณอยากรักษาตัวเองไม่อยากดราม่าเหมือนเดิมแต่แฟนคุณชอบใช้อารมณ์แล้วก็หาว่าคุณเย็นชาทั้งที่คุณแค่ไม่อยากอยู่ในสนามรบแบบเดิมอีกแล้วคุณพยายามที่จะไม่พูดลบไม่นินทาไม่แปะป้ายใครแต่เพื่อนสนิทของคุณกลับบอกคุณว่าเธอไม่เหมือนเดิมเลยนะใช่แล้วค่ะคุณไม่เหมือนเดิมคุณเปลี่ยนไปและพวกเขากำลังสูญเสียภาพคุณในเวอร์ชั่นที่เขาคุ้นเคยมันเจ็บค่ะแต่มันจำเป็นเพราะคนที่ตื่นรู้จะเริ่มเดินทางเข้าสู่ช่วงที่เรียกว่า Dark Night of the Soul หรือค่ำคืนที่มืดมิดของจิตวิญญาณคือค่ำคืนที่ไม่มีใครไม่มีคำปลอบใจไม่มีแม้ตัวตนเก่าที่เคยให้ความอบอุ่นแต่คุณรู้ไหมในความเงียบโดดเดี่ยวนั้นคุณจะเริ่มได้ยินเสียงที่คุณไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยเสียงของตัวเองจริงๆของคุณใครๆก็อยากตื่นรู้จนวันที่ได้รู้ว่ามันต้องแลกมาด้วยการสูญเสียทุกอย่างที่เคยเป็นทำไมถึงไม่มีใครเข้าใจคุณเพราะว่าคุณไม่ได้อยู่ในความถี่เดียวกันกับพวกเขาแล้วคลื่นพลังงานของคุณเริ่มละเอียดขึ้นแต่พวกเขายังอยู่ในคลื่นเดิมคลื่นของความกลัวความคาดหวังความยึดติดคุณไม่ได้สูงส่งกว่าเขาคุณแค่เห็นก่อนและเมื่อคุณเห็นก่อนคุณก็จะเจ็บก่อน
เหงาก่อนและต้องยืนคนเดียวก่อนแสงที่สว่างที่สุดมักจะผ่านค่ำคืนที่มืดที่สุดก่อนเสมอแล้วต้องทำยังไงในวันที่โลกไม่เข้าใจคุณเลยให้คุณนะคะให้อภัยตัวเองที่คุณเปลี่ยนไปให้อภัยคนอื่นที่เขายังไม่เข้าใจคุณให้อภัยจักรวาลที่บังคับให้คุณต้องเผชิญสิ่งนี้เพื่อเติบโตและจงเชื่อเถอะค่ะว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวมีคนอีกมากมายที่ตื่นแบบเงียบๆร้องไห้กลางคืนยิ้มให้คนทั้งโลกในขณะที่รู้สึกโดดเดี่ยวสุดใจเหมือนกันคุณไม่ได้บ้าคุณแค่เบิกเนตรเบิกตาเร็วกว่าเพื่อนช่วงนี้คือช่วงการฝึกฝนค่ะให้คุณนะคะอยู่กับตัวเองให้ได้ให้คุณรักโดยไม่ต้องถูกรักตอบให้คุณเป็นแสงแม้จะไม่มีใครสังเกตเพราะเมื่อคุณไม่ต้องการความเข้าใจจากภายนอกอีกต่อไปคุณจะเข้าใจตัวเองได้ลึกซึ้งที่สุดในชีวิตค่ะอย่าโกรธโลกที่ยังไม่เข้าใจคุณเพราะสักวันโลกจะต้องตามแสงของคุณทันและถ้าคุณนะคะกำลังเจอช่วงนี้อยู่ให้รู้ว่าจักรวาลกำลังเตรียมคุณให้กลายเป็นผู้ปลุกคนอื่นต่อไปในอนาคตและต่อไปนี้นะคะเราจะพาคุณเข้าสู่ช่วงปลดเปลือกศรัทธาเนื้อหาที่จะเต็มไปด้วยความจริงที่หลายคนไม่อยากที่จะยอมรับคุณจะเริ่มตั้งคำถามกับทุกสิ่งแม้แต่ศาสนาความเชื่อและความจริงที่คุณเคยศรัทธาคุณเคยรู้สึกไหมคะอะไรบางอย่างที่เคยเชื่อสุดหัวใจอยู่ดีๆก็ไม่แน่ใจอีกต่อไปเหมือนโลกทั้งใบที่เคยมั่นคงอยู่ดีๆก็เริ่มโยกคลอนอ่อนเอ็นเพราะคุณเริ่มตาสว่างจากภาพลวงตาเริ่มรู้ว่าความเชื่อที่คุณมีอาจไม่ใช่ความจริงทั้งหมดก็ได้คุณจะเริ่มถามว่าพระเจ้ามีจริงไหมหรือเป็นแค่ภาพที่มนุษย์สร้างขึ้นคุณจะเริ่มถามว่าศาสนาไหนถูกศาสนาไหนผิดหรือจริงๆแล้วไม่มีศาสนาไหนถูกเลยคุณจะเริ่มถามว่าทำไมเราต้องทำตามกฎที่ไม่มีใครเคยถามว่าใครเป็นคนตั้งจุดเปลี่ยนจะเริ่มจากความไม่สบายใจเล็กๆนี้ค่ะคุณจะถามว่าทำไมต้องทำบุญเพื่อให้ได้บุญทำไมสวรรค์ต้องแลกกับการทำดีมันไม่ใช่เพราะเราดีจริงๆอยู่แล้วหรอถ้าพระเจ้ารักทุกคนทำไมถึงต้องมีนรกด้วยล่ะคำถามแบบนี้ล่ะค่ะคือสัญญาณว่าคุณเริ่มตื่นแล้วและการตื่นรู้ที่แท้จริงคือการกล้าสงสัยในสิ่งที่คุณเคยกลัวจะสงสัยความศรัทธาที่แท้จริงไม่กลัวการตั้งคำถามแต่ศรัทธาจอมปลอมจะกลัวแม้แต่เงาของความสงสัยค่ะคุณอาจจะโตมากับคำว่าฟ้าดินลงโทษแต่ตอนนี้คุณจะเริ่มรู้สึกว่าเราไม่ได้ถูกลงโทษเราแค่กำลังได้รับบทเรียนคุณเคยเชื่อว่าต้องเชื่อฟังผู้นำจิตวิญญาณแต่ตอนนี้คุณเริ่มแยกแยะออกว่าผู้นำที่แท้จริงจะพาคุณกลับไปหาแสงในตัวเองไม่ใช่ให้คุณงมงายกับเขาศาสนาไม่ได้ผิดแต่สิ่งที่คนเอาไปใช้บางทีมันผิดจริตจิตวิญญาณของคุณและคุณก็ไม่ผิดค่ะที่คุณอยากหาคำตอบเองแทนที่จะท่องตามที่เขาบอกมาเส้นทางตื่นรู้จะพาคุณออกจากระบบความเชื่อเก่าๆไม่ใช่เพื่อให้คุณไร้ศรัทธาแต่เพื่อให้คุณค้นพบว่าศรัทธาที่แท้จริงนั้นอยู่ในตัวคุณเองไม่ต้องพึ่งพิธีกรรมไม่ต้องกลัวคำสาปไม่ต้องแลกบุญด้วยเงินไม่ต้องรอให้ใครอภัยเพราะคุณมีพลังในการเยียวยาตัวเองมาตลอดพระเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่เคยอยู่แค่ในวัดท่านอยู่ในแววตาของเด็กยากจนอยู่ในน้ำตาของคนโดนกดขี่และอยู่ในหัวใจคุณในวันที่คุณล้มแล้วก็ลุกขึ้นอีกครั้งจุดเปลี่ยนที่หลายคนอาจจะเจอนะคะนั่นก็คือคุณอาจจะเริ่มห่างจากพิธีกรรมเริ่มไม่อยากงมงายเริ่มขัดแย้งกับคำสอนบางอย่างแต่ไม่ได้แปลว่าคุณหลงทางแต่มันแปลว่าคุณกำลังหาทางของตัวเองศรัทธาที่แท้จริงไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าคุณใส่ชุดสีอะไรคุณจะสวดบทภาวนาภาษาอะไร
แต่คือการทำดีแม้ไม่มีใครเห็นแม้ไม่มีป้ายแม้ไม่มีคำนำหน้าแม้ไม่มีชุดเครื่องแบบแต่คือการไม่ทำร้ายใครแม้จะมีสิทธิ์ทำคือการรักแม้จะไม่ถูกรักตอบคุณจะเริ่มไม่เชื่ออะไรง่ายๆอีกต่อไปเพราะคุณเริ่มรู้ว่าแสงที่แท้จริงไม่ได้มาจากภายนอกแต่มันมาจากความกล้าที่จะมองเข้าไปในตัวคุณเองต่อไปนี้นะคะเราจะพาคุณเจาะเข้าไปลึกถึงระดับจิตใต้สำนึกค่ะตอนนี้คุณจะเริ่มรู้สึกว่าชีวิตนี้มีบางอย่างที่ต้องทำแม้จะยังไม่รู้ว่าคืออะไรนี่คือช่วงที่จิตวิญญาณของคุณเริ่มกระซิบให้คุณกลับบ้านไปยังหน้าที่ของคุณในจักรวาลคุณเคยไหมคะอยู่ดีๆก็รู้สึกว่าฉันมาเกิดเพื่ออะไรกันแน่เหมือนมีบางอย่างกำลังเรียกแต่คุณไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรมันไม่ใช่ความเบื่อธรรมดานะคะมันไม่ใช่ความฝันอยากจะมีเงินอยากจะมีชื่อเสียงเลยแต่มันคือความรู้สึกที่ว่าฉันยังไม่ได้ทำในสิ่งที่ฉันควรทำตัวอย่างเช่นนะคะคุณอาจจะเคยทำงานดีเงินเดือนดีแต่ทำไปแล้วรู้สึกตายด้านเหมือนจิตวิญญาณแห้งเหี่ยวไม่ใช่เพราะว่างานคุณไม่ดีแต่เพราะมันไม่ใช่ทางของคุณอาจจะเคยโดนคนพูดว่าทำไมไม่อยู่เฉยๆแต่คุณกลับรู้สึกว่าอยู่เฉยๆแล้วมันทรมานกว่าลงมือทำซะอีกเสียงกระซิบจากจิตวิญญาณจะไม่ตะโกนให้คุณรีบค่ะแต่มันจะอยู่กับคุณทุกที่แม้ตอนคุณนั่งเฉยๆแม้ตอนคุณล้างจานแม้ตอนคุณร้องไห้ในห้องน้ำมันจะตามคุณจนกว่าคุณจะกล้าฟังมันมีบางอย่างที่คุณเกิดมาเพื่อทำถ้าคุณไม่ทำโลกจะขาดชิ้นส่วนสำคัญไปตลอดกาลแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันคืออะไรไม่ใช่แค่คิดไม่ใช่แค่ถามครูบาอาจารย์แต่คือการลองเดินตามความรู้สึกทีละก้าวค่ะมันอาจจะเริ่มจากอยากช่วยใครบางคนโดยไม่หวังอะไรอยากเขียนอยากเล่าอยากแบ่งปันเรื่องราวอยากสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้คนที่เจ็บเหมือนที่เราเคยเจ็บอยากทำอะไรบางอย่างที่แม้ไม่มีใครสนับสนุนเราก็ยังอยากจะทำสิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะคือรอยเท้าที่จิตวิญญาณของคุณทิ้งไว้ให้คุณตามหาและเมื่อคุณทำมันคุณจะรู้เลยว่านี่แหละฉันกลับบ้านแล้วบางคนเรียกมันว่าพรสวรรค์บางคนเรียกมันว่าภารกิจทางจิตวิญญาณบางคนเรียกมันว่าหน้าที่ที่จิตวิญญาณเลือกก่อนมาเกิดแต่คุณไม่จำเป็นต้องหาคำเรียกให้สวยขอแค่รู้สึกได้ว่ามันใช่นั่นแหละคือมันตัวอย่างที่หลายคนเจอหลังเริ่มตื่นรู้นะคะอยากจะเปลี่ยนงานเพื่อไปทำอะไรที่มีความหมายอยากกลับไปดูแลคนในครอบครัวอยากช่วยเหลือคนที่เคยเจ็บเหมือนตัวเองอยากสร้างคอนเทนต์ให้กำลังใจคนที่กำลังจะล้มนั่นไม่ใช่เพราะว่าคุณเก่งแต่เพราะคุณจำได้แล้วว่าเกิดมาเพื่ออะไรเราไม่ได้เกิดมาแค่ใช้หนี้กรรมนะคะเราเกิดมาเพื่อส่องแสงและก็ส่งแสงเพื่อให้โลกใบนี้มีหวังขึ้นอีกนิดบางคนอาจใช้เวลานานกว่าจะเจอบางคนอาจจะเจอตั้งแต่เด็กแต่ไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงไหนของเส้นทางความรู้สึกนี้จะไม่หายไปค่ะจนกว่าคุณจะหยุดวิ่งหนีและเริ่มฟังมันจริงๆเมื่อคุณเริ่มตื่นรู้คุณจะเริ่มได้ยินเสียงของจิตวิญญาณของคุณเองและแม้คุณจะยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่มันจะผลักดันคุณจนกว่าคุณจะเริ่มลงมือทำบางอย่างที่เปลี่ยนโลกของใครบางคนไปตลอดกาลต่อไปนี้เราจะพาคุณลึกเข้าไปอีกระดับนะคะเข้าสู่โลกแห่งความเงียบความเหงาและก็การสูญเสียที่ไม่ได้มีไว้ทำร้ายแต่มีไว้ปลุกคุณให้กล้าเป็นตัวจริงค่ะช่วงนี้คุณจะเริ่มรู้สึกโดดเดี่ยวไม่เข้าใจใครและไม่มีใครเข้าใจคุณพอคุณตื่นคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปคุณอาจเคยเป็นคนที่ยิ้มตลอดเวลาเพื่อให้ทุกคนสบายใจแต่พอคุณตื่นขึ้นคุณจะเริ่มรู้ว่าความสุขปลอมไม่ได้ช่วยใครเลยแม้แต่ตัวคุณเองคุณอาจเคยวิ่งหาใครสักคนที่จะเข้าใจแต่เมื่อคุณตื่นขึ้นคุณจะเริ่มเข้าใจว่าไม่มีใครจะเข้าใจคุณได้ทั้งหมดนอกจาก
ตัวคุณเอง และนั่นแหละค่ะคือจุดเริ่มต้นของอิสรภาพที่แท้จริงเพราะเมื่อคุณไม่ต้องรอให้ใครเข้าใจคุณจะเริ่มหันกลับมาฟังหัวใจตัวเองคุณจะเริ่มกล้าบอกลาสิ่งที่คุณเคยเกาะไว้ด้วยความกลัวแม้มันจะเจ็บแต่มันคือเจ็บที่ปลดปล่อยคุณจะเริ่มอยู่นิ่งกับตัวเองได้โดยไม่ต้องหาอะไรมาเติมและรู้สึกว่าแค่นั่งเงียบๆกับหัวใจตัวเองก็เป็นของขวัญที่สุดแล้วท้ายนี้ The Key อยากจะสรุปให้คุณอีกครั้งนะคะการตื่นรู้ไม่ได้ทำให้ชีวิตง่ายขึ้นแต่มันทำให้ชีวิตแท้จริงขึ้นคุณอาจไม่ได้มีคำตอบในทุกๆอย่างคุณอาจยังเจอความว่างเจอความเหงาแต่คุณจะไม่กลัวมันอีกต่อไปเพราะคุณเริ่มเห็นแล้วว่าทุกอย่างที่ผ่านเข้ามามันแค่บทเรียนหนึ่งในโรงเรียนของจิตวิญญาณท้ายนี้เราอยากจะบอกคุณว่าชีวิตไม่เคยพังมันแค่พยายามปลุกคุณให้ตื่นจากฝันไม่มีอะไรในโลกนี้ที่คุณต้องเป็นนอกจากตัวคุณเองในเวอร์ชั่นที่ตื่นที่สุดนี่คือคำปลอบใจจากจิตดวงหนึ่งถึงอีกหลายๆดวงที่กำลังฟังนะคะถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าฉันเปลี่ยนไปฉันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปฉันไม่ได้อยากวิ่งตามใครอีกแล้วจงรู้ไว้นะคะว่าคุณไม่ได้บ้าคุณไม่ได้หลงทางคุณกำลังกลับบ้านที่ไม่มีใครตัดสินบ้านที่คุณไม่ต้องทำตัวให้เหมาะสมบ้านที่คุณไม่ต้องเป็นใครเลยก็ยังมีค่ามากพอและแม้เส้นทางนี้นะคะจะเหงาในบางวันแต่จักรวาลจะส่งแสงบางดวงเข้ามาเสมอเพื่อกระซิบว่าเดินต่อไปเธอลูกเอ๋ยของจริงกำลังรออยู่ถ้าคุณนะคะรู้สึกว่าเนื้อหานี้แตะใจคุณตรงไหนท่อนไหนประโยคไหนสั่นสะเทือนใจคุณเก็บความรู้สึกนั้นเอาไว้แล้วลองเงียบกับตัวเองสักครู่ไม่ต้องรีบเข้าใจไม่ต้องรีบแชร์แค่ฟังใจตัวเองคุณจะรู้ว่าต้องทำอะไรต่อบางครั้งสิ่งที่เราฟังไม่ได้เปลี่ยนโลกแต่มันเปลี่ยนวิธีที่เรามองโลกได้ทั้งใบและถ้าคุณนะคะคิดว่าแสงนี้อาจส่องถึงใครอีกคนได้ปล่อยมันไหลไปโดยไม่ต้องฝืนเลยค่ะขอบคุณที่เดินทางมาถึงตรงนี้ขอให้คลิปนี้เป็นเหมือนแสงไฟดวงเล็กๆในค่ำคืนที่คุณรู้สึกหลงทางและขอให้ทุกก้าวของคุณจากนี้เต็มไปด้วยความเบาสบายและอิสรภาพที่แท้จริงขอบคุณจากหัวใจขอบคุณจักรวาลที่นำพาเราให้ได้มาเจอกันให้คุณได้มาเจอคลิปนี้ในเวลาที่เหมาะสมและใช่ที่สุดด้วยรักและปรารถนาดีคลิปนี้ The Key ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ